ตรงนี้นะครับที่คันหักนะครับผมจะมาตามล้างแค้นนะครับไม่รู้ว่าจะกัดหรือเปล่านะครับวันนี้น้ำยุบลงเยอะเหมือนกันนะครับสวัสดีครับน้าทุกท่านครับวันนี้นะครับผมก็จะมาตกปลาช่อนปลาชะโดเหมือนเดิมนะครับตรงนี้เป็นหมายเดิมนะครับที่ประมาณอาทิตย์ก่อนนะครับคันหักชะโดเล่นคันหักเลยครับวันนี้จะลองมาตามซ้ำดูนะครับว่าจะกัดหรือเปล่าก็ยังไงตามรับชมเลยนะครับไปกันครับครับผมเมื่อกี้ใช้กบยางนะครับตามนะครับกัดแต่ว่าไม่โดนก็เลยลองเปลี่ยนเป็นกบโดดดูนะครับก็ได้ผลนะครับปลาช่อนสวยๆนะครับวันนี้ก็ผมได้ตามต่อนะครับปลาช่อนนะครับกัดเต็มคำเลยครับผมกบโดดนะครับตัวที่สองนะครับเช้านี้แล้วผมก็มาตามชะโดนะครับแต่ชะโดยังไม่มีวี่แววเลยครับปลาช่อนมาแทนก่อนสุดยอดครับเช้านี้ลองเปลี่ยนกบยางดูนะครับเต็มปากเลยครับตัวที่สามนะครับเช้านี้
นะครับกัดกบยางนะครับ ตัวนี้เลยขนาด 3.8 เซนนะครับกับช่อนไซส์สวย ตัวที่ 4เช้านี้นะครับสุดยอดครับผม เดี๋ยวจะลองตามต่อนะครับ ดูชะโดยังไม่มีจิบเลยนะครับเช้านี้เงียบไม่มีวี่แวววันนี้ก็น่าจะตกปลาช่อนไปนะครับไปครับลุยน้ำตีปลาช่อนครับนะวันนี้ปลาช่อนกัดดีนะครับ น้ำมันลงครับกัดแล้วนะครับอยู่ไหมโอ้อยู่ครับวันนี้เป็นวันของปลาช่อนนะครับกัดดีชะโดเงียบครับวันนี้ใสสวยด้วยครับน้ำกำลังลงครับปลาช่อนกำลังกัดดีเลยครับช่วงนี้นี่นะครับผมเมื่อกี้คิดว่าจะวัดไม่อยู่ครับเต็มปากนะครับเป็นกบยางนะครับสีฟ้าสว่างเนาะกัดนะครับอยู่ครับแต้มที่ 6นะครับเช้านี้โอ้เช้านี้ไซส์สวยนะครับไซส์สวยทั้งนั้นเลยครับเมื่อกี้พอดีเห็นมันขึ้นนะครับไล่กัดลูกปลาก็เลยลองตีดูนะครับแรงดีเหลือเกินเต็มคำนะครับเหยื่อก็ขนาดกำลังดีครับ 3.8 เซนกัดผิดนะครับมีตัวครับตรงนี้ถูกไหมโอ้โหอยู่ครับเมื่อกี้กัดกระชากนะครับยังอยู่แต้มที่ 7นะครับเช้านี้เช้านี้ไซส์สวยทั้งนั้นครับแต้มที่ 7นะครับสุดยอดมาตามชะโดนะครับแต่ไม่ได้ไม่เป็นไรได้ปลาช่อนก็สุดยอดแล้วครับวันนี้
ท่านที่เจ็ดนะครับเสียงนี้ครับ ปากมันฉีกดูครับนะอันนี้ใสสวยทั้งนั้นครับผม ครับผม วันนี้ก็ได้ผลงานมา7 แต้มนะครับ กบโดด2แล้วก็กบยางนะครับอีก5ผมเรียกมันว่าเต่ายางนะครับ นี่นะครับ ผลงานของเช้านี้นะครับใสสวยทั้งนั้นครับวันนี้สุดยอดครับ ครับผม วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ฝากกดติดตามช่อง Ducking Fork ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ